สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับคลิปนะหน่วยคุยขยะในคลิปนี้เป็นโฟมนะครับเป็นถาดโฟมบรรจุอาหารมาที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับผมเป็นตัวโฟมนี้นี่คือย่อยสลายนานมากเลยครับก็เลยนำกลับมาใช้อีกกันดีกว่าครับแต่ก็ต้องมีวัสดุห่อหุ้มเขานะครับตัวนี้ครับผมโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากถาดโฟมครับถาดโฟมใส่อาหารครับผม